ทราบเหตุอะไรไหมครับจริงๆเลยก็คือได้ทราบตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่ายังไม่ได้ทราบแบบแน่นอนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเหมือนตอนที่จริงๆในตารางก็คือน้องมีไลฟ์กับทีมหยดฝนกลิ่นสนิทมานะคะแล้วก็มีการได้ทักไปถามไปว่าแบบว่าเอ๊ะตอนนี้น้องอยู่ไหนนะหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มี AR ที่ได้ทราบแล้วก็คือพี่เต๋ากับพี่แวนอะไรเงี้ยค่ะว่าตอนนี้น้องแบบว่าเหมือนติดภารกิจอยู่กับทางสนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เอ้ามีประเด็นเรื่องอะไรก็เลยได้มีการทักไปถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งน้องก็บอกว่ายังพูดอะไรไม่ได้เหมือนกับว่าจะต้องรอผู้การสรุปหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าโอเคกันก็รอให้น้องเป็นคนแบบว่าสรุปเรื่องที่เกิดขึ้นพอเราไลฟ์เป็นเสร็จแล้วเสร็จกันไปประมาณ1-2 ชั่วโมงแต่ก็ยังเอ๊ะก็ยังเงียบไปก็ยังไม่มีใครติดต่อได้ใช่ก็มีพี่แวนกับพี่เต๋าที่จะพอติดต่อได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่สบายใจว่าแบบอยากด้วยความเป็นห่วงก็เลยอยากรู้ว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็รอกันไปจนถึงเที่ยงคืนตี 1 ตี 2อะไรเงี้ยก็มีได้ถามกับน้องนวยที่เป็นเลขาของเขาว่าแบบมีเรื่องอะไรให้เราช่วยไหมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงลองบอกได้นะเพราะว่ากลัวว่าแบบไม่มีตรงที่น้องอยู่กลัวว่าไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าไม่มีใครอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวน้องเขาเองเขาก็น่าจะตื่นเต้นอยู่ด้วยนะเหตุการณ์ตรงนั้นอาจจะตกใจอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่อะไรมากอะไรเงี้ยค่ะจนใกล้ๆจะเช้าก็รู้สึกว่าเหมือนช่วงเวลาเท่าที่ทราบคือที่พี่แวนเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงเวลาตี 4น้องก็ไปทางสน.แล้วก็ได้ลงบันทึกประจำวันเรื่องเรียบร้อยแล้วว่าสรุปก็คือเหมือนน้องเองก็ไม่ได้แจ้งกับเราแบบโดยตรงตั้งแต่แรกด้วยความที่กลัวด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับมิจฉาชีพในสายเนี่ยน่าจะมีการพูดกันข่มขู่กันเกิดขึ้นว่าไม่ให้พูดเรื่องจริงว่าอยู่ที่ไหนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือน้องปลอดภัยดีตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้มีการปะทะกับอะไรเพียงแต่ว่ามิจฉาชีพให้วิดีโอคอลเพื่อที่จะไม่ให้ติดต่อกับผู้อื่นหรือว่าไม่ให้พูดคุยกับใครอะไรเงี้ยเหมือนมีการคุยกับน้องก็จะบอกว่าเป็นตำรวจไฟเบอร์ก็กลัวเขาเจาะข้อมูลว่าคุยกับใครอะไรอยู่ตรงไหนน้องก็ส่งมาแล้วก็ลบหรือว่าอะไรเงี้ยคือตัวน้องเองน้องก็กลัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยทางเราก็เลยรู้สึกยิ่งตอนนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นไปใหญ่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะภาพโดยรวมก็น่าจะออกมาเป็นตามที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นมิจฉาชีพที่มีการหลอกให้โอนเงินไปทั้งหมด3 ครั้งด้วยกันเป็นจำนวนเงิน4 ล้านบาทใช่ค่ะ แสดงว่าตอนนี้เราได้คุยกันล่าสุดเป็นยังไงบ้างก็มีได้โทรไปตอนเช้าที่ได้ทราบเหมือนข้อสรุปจริงๆอะไรเงี้ยค่ะตัวหนูเองหนูก็แบบไม่กล้าไปเร่งเพราะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ทราบเกือบเท่าๆกันก็ยังไม่ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเหมือนกันเลยค่ะเพราะว่าเหมือนน้องเพิ่งจะได้กลับ โทษค่ะเพิ่งจะได้กลับไปพักตอนช่วงเวลาเกือบตี 5เขาแสดงว่าระหว่างตอนเที่ยงคืนไปเราก็รอว่าน้องเขาจะยังไงหรือว่าเป็นห่วงเขาว่าเขาจะยังไงคือเราทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาติดต่อกลับมาว่าอยู่ตรงไหนส่วนตัวเหมือนน้องอ่ะจะตอบฟ้าสิ้นสุดแค่ช่วงเวลาที่เราเสร็จสิ้นภารกิจตอนไลฟ์เราก็เลยแต่ว่าจะได้มีการคุยกับทางเลขาเขากับทางพี่แวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นระยะว่าน้องอยู่ตรงทำอะไรอยู่ในกระบวนการไหนเขามีการให้หนูแบบว่าใส่บอกนามสกุลเลขบัญชีรหัสอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือน ที่แบรนด์บอกไหมครับว่าเขาเริ่มไหมตัววิชาชีพเขาเริ่มมาจากยังไงเพราะหลายคนงงว่าตั้ง4 ล้านบาทคือเริ่มมาจากวิธีไหนเหมือนน่าจะเป็นการหลอกล่อว่าเป็นการฟอกเงินใดๆประมาณนั้นเหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีการฟอกเงินเกิดขึ้นในการคล้ายๆกับว่าเปิดบัญชีม้าอะไรประมาณนั้นแหละค่ะใช่ส่วนตัวน้องหนูก็อาจจะต้องรอให้น้องมาอธิบายส่วนลึกจริงๆว่าในการพูดคุยหรือว่าในการเจรจาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนอยู่แล้วก็มี AR ของทางองค์กรดูแลน้องอยู่อะค่ะ แสดงว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้หลับได้นอนเลยตั้งแต่คุยกับน้องแล้วเที่ยงคืนได้ข่าวว่าจะมาอีกทีตี 5ใช่ก็พยายามติดต่อคุยกับพี่แวนก็คือเดากันไปต่างๆนานาว่าเรื่องนี้หรือเปล่าเรื่องนั้นหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าชัดเลยว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันตลอด
ทั้งคืนกับทางพี่แวนกับทาง AR อะไรเงี้ยว่าหนูก็เดาไปนู่นเดาไปนี่เดาไปนั่นมันจะใช่นี้ไหมหรืออันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือน้องปลอดภัยดีใช่ค่ะปลอดภัยดีไม่มีอะไร ว่าเป็นยังไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เท่าที่ทราบเหมือนเขาก็อยู่ฟิลิปปินส์เนาะน่าจะช่วงนี้น่าจะมีเรื่องให้เครียดเยอะหลายเรื่องหลายราวอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเสร็จสับภารกิจของเขาเสร็จแล้วก็น่าจะรีบกลับมาก็ดูก็เป็นห่วงแหละค่ะคิดว่าแกเป็นห่วงทุกคนในองค์กรอยู่แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางบอสเองหรือว่าตัวชาร์ลอตเองอาจจะมาแถลงข่าวอีกทีหนึ่งก็ได้ถึงรายละเอียดเพราะว่าน่าจะมีคนอยากทราบไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยไม่ให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ฟ้ารู้สึกว่าขนาดเป็นคนมีชื่อเสียงก็ยังโดน หนูเคยโดนโทรมาเป็นตำรวจเลยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าใช่คุณอิงฟ้าไหมคะ บอกว่าเรามีเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยกับคดีช่อโกงฟอกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเราเนี่ยก็เลยแว็บแรกเลยก็คือต้องตั้งสติก่อนอะไรเงี้ย เราก็เลยถามเขาว่าชื่ออะไรทำหน้าที่อะไรอยู่ที่สน.ไหน ก็ถามประมาณ3รอบจนเขาก็เริ่มหงุดหงิดแล้ว แต่ว่า3รอบนี่คือตอบไม่ตรงกัน ก็เลยตัดสินใจตอนแรกว่าจะตัดสาย แต่ว่าเคยมีประสบการณ์กับการที่พอตัดแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่โทรมาเรื่อยๆซึ่งก็เลยให้พี่ซันคุยพอให้พี่ซัน พี่ซันคุยพี่ซันก็บอกว่าไงคุณพี่อะไรเงี้ยก็ตามภาษาเขาอะไรเงี้ยก็บอกว่าอุ้ยเสียงคุณพี่หล่อเนอะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบแอบหัวเราะแล้วเราก็ได้ยินเสียงเขาหัวเราะอะไรเงี้ยก็เลยเอ้าทำไมหัวเราะแล้วหนูไม่โอเคนะพี่หัวเราะทำไมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดคำหยาบแล้วก็ตัดสายไปหลังจากนั้นก็ไม่โทรมาอีกเลยใช่ แสดงว่าพี่ฟ้าคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดังคนธรรมดาทุกคนมีสิทธิ์โดนได้หมด หนูว่ามันอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ บางคนตื่นตระหนกหรือบางทีถ้าเราเอ่อไม่ต้องมันต้องใจเย็นๆจริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนว่าจริงๆหลักการทำงานของตำรวจเนี่ยเวลาที่เขาถ้าหากว่าเรากระทำความผิดจริงๆแล้วเป็นผู้ต้องสงสัยจริงๆเนี่ยอย่างมากคือโทรเพื่อที่จะมาเรียกเราไปสอบถามที่สถานีจะไม่มีการสอบถามข้อมูลเชิงลึกหรืออะไรอย่างเงี้ยผ่านทางออนไลน์แน่นอนอยากให้ทุกคนรับทราบตรงนี้ไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่สบายใจจริงๆก็สามารถที่จะสอบถามเขาก็ได้ว่าโทรมาจากสถานีไหนแล้วเราค่อยเช็คกับสถานีนั้นๆว่าเรามีเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยมันปราบปรามไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมันแล้วมันตามตัวยากมากๆเลยมันเกิดขึ้นเยอะมากๆด้วยในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนระวังกันเหมือนเมื่อไม่นานนี้ประมาณ3ชั่วโมงที่แล้วเพิ่งมีเพื่อนที่โพสต์ว่าเข้าไปกดลิงก์อะไรไม่รู้ที่เหมือนส่งเข้ามาในข้อความไม่รู้ตัวกดไปก็โดนดึงเงินไป200,000 บาทใช่ เกิดเมื่อกี้เอง ใช่มันเยอะมากจริงๆค่ะก็อยากให้ทุกคนคือด่านแรกก็ต้องระวังจากตัวเราเองก่อนเลย เพราะฉะนั้นพี่ฟ้าต้องระวังตัวไหมเพราะคนรอบข้างเพื่อนเราน้องที่สนิทก็โดนไปติดกันอย่างเงี้ย หลังๆมาหนูแทบจะไม่รับเบอร์แปลกเลยใช่หนูจะไม่รับเบอร์แปลกเลยคิดว่าถ้าติดต่องานก็คือให้ผ่านทางเบอร์ของทางกองไปเลยอะไรเงี้ยหลังๆก็เริ่มที่จะไม่รับเพราะว่าบางทีการพูดคุยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเผลอๆอาจจะดึงเสียงเราไปดัดแปลงหรือไปอะไรอย่างงี้ก็อันตรายตอนนี้อันตรายรอบด้านนะคะ อย่างแสดงว่าหลังจากนี้ไปเดี๋ยวพี่นวัดกับชาลอตก็จะมาที่บ้านเพราะหลายคนก็จะตีความไปก่อนที่จะได้ดูเหตุผล ก็ต้องรอดูอาจจะด้วยความที่น้องยัง ตื่นตระหนก ตื่นตระหนกด้วยใช่เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ณตรงนั้นมันเป็นยังไงด้วยอะค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะผม ตรงกลางก่อนก็ได้ตรงกลางไม่มีหลุด